45 บาทยังไงก็คุ้มค่ะคุณผู้ชมดูดีเยอะมาก90 ล้านเราจะรวยกันแล้วนะคะทุกคนน่ากินใช่ไหมล่ะคะนี่แหละ lobster roll ที่เห็นสีส้มๆเนี่ยไม่ใช่ปูอัดนะคุณผู้ชมมันคือเนื้อ lobster ล้วนๆเลยชาไทยทำโดยน่าจะคนจีนสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคราวที่แล้วเนี่ยกู๊ดพาเที่ยววอลล์สตรีทย่านการเงินของอเมริกากันไปหลายคนก็คงได้เห็นความหรูหราอลังการของถนนหนทางตึกรามบ้านช่องที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ดูไฮโซสุดๆหลายคนก็ต้องแอบคิดนะคะว่าหนุ่มสาวออฟฟิศที่นี่ต้องรวยสุดๆพอถึงเวลาพักทานข้าวเนี่ยก็คงต้องเข้าแต่ร้านอาหารสุดหรูหราราคามื้อละหมื่นมื้อละแสนแน่นอนแต่ความจริงนะคะไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมร้านในดวงใจของคนทำงานในย่านนี้มักจะเป็นร้านอาหารข้างทางร้านรถเข็นที่นี่เขาจะเรียกกันว่าฟู้ดคาร์ทหรือว่าฟู้ดทรัคนั่นเองและในย่านวอลล์สตรีทต้องบอกว่ามีร้านแบบนี้นะคะเรียงรายตามฟุตบาทเป็นร้อยร้านวันนี้กูดก็เลยจะพาทุกคนมาตระเวนกินร้านข้างทางขวัญใจหนุ่มสาวออฟฟิศที่เขาร่ำลือกันว่าราคาถูกดีแล้วก็มีชื่อเสียงในย่านการค้าการเงินกันค่ะกูดขอประเดิมจานแรกด้วยเงิน30 บาทมาดูกันค่ะคุณผู้ชมว่าในนิวยอร์ก30 บาทเราจะกินอะไรได้บ้างค่ะ30 บาทซื้อพิซซ่าในนิวยอร์กได้ค่ะทุกคนเขาบอกว่ามันจะมีร้านอยู่แถวๆนี้ค่ะน่าจะฝั่งนู้นนะคะเขียนว่าเป็นร้าน2พี่น้องพิซซ่าเขาจะใหญ่แล้วก็ถูกมากถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยเวลาอยากประหยัดเรากินมาม่ากันใช่ไหมคะคุณผู้ชมแต่ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากประหยัดเขาจะกินพิซซ่ากันค่ะนั่นเห็นไหมป้ายเล็กๆที่รถสีขาวบังอยู่ Two Bros Pizza อ้าวไม่เห็น30 บาทเลย 1.5 ก็ต้อง45 บาทสิขึ้นราคาป่ะสงสัยขึ้นราคาแน่เลยอุตส่าห์ดีใจ30 บาทอิ่มได้โอเค45 บาทก็ยังพอๆกับราคาข้าวแกงเมืองไทยในกรุงเทพเนาะ150อันนี้เป็น pepperoni and this one อ๋อชีสเป็นพิซซ่าหน้าชีสเอาไหมทุกวันคุณจริงๆเขาให้นั่งกินในร้านได้เนี่ยเขากำลังทำอาหารอยู่เลยมีแบบทำหน้าพิซซ่าอยู่แต่มันร้อนมากเลยเขามีพริกป่นเหมือนบ้านเราออริกาโนสองพระเลย อันนี้คือกอร์ลิกอันนี้คือซอสกอร์ลิกอ๋อเขาเป็นแห้งๆเนาะนี่เกลือเอาอันนี้ดีกว่าไม่ไหวนั่งข้างในไม่ได้ thank you ร้อนมากเนี่ยดูดิคือเขาใหญ่เท่าหน้าเลยใหญ่มากแต่อยากจะบอกว่าจริงๆกูรู้สึกว่าคนอเมริกันเวลาเขาบอกว่าพิซซ่าสไลซ์นึงหรือซีกนึงอ่ะมันเป็นสไลด์ที่ใหญ่มากอ่ะอันนี้คือปกติมาตรฐานของเขานะถ้าเขาตัดให้เล็กกว่านี้เขาจะต้องโดนว่าแน่นอนแต่ถ้าบ้านเราอ่ะมันเหมือน2ชิ้นเลยอ่ะอันนี้คือบังหน้าได้เลยอ่ะมื้อแรกของเราหิวค่ะเดี๋ยวกินเต็มที่เลยแต่เพิ่งรู้นะที่เนี้ยเขาไม่กินอะไรนะเคทชัพซอสมะเขือเทศกับซอสพริกเขาใส่เป็นซอสแบบพริกป่นออริกาโนอย่างงี้ค่ะมีเพื่อนที่นี่เขาบอกว่าซอสมะเขือเทศถูกใส่ไปในนี้แล้วถ้าคุณใส่ทับไปอีกมันจะเสียรสชาติเขาหยาบคายไม่ถูกสูตรเชฟไข่
เริ่มทำนิ่งให้หน่อย45 บาทยังไงก็คุ้มค่ะคุณผู้ชมดูดีเยอะมากนี่น่าเขาถึงบอกถ้ามานิวยอร์กแล้วหิวเนี่ยอย่าไปกินมาม่าแพงค่ะฮอทดอกก็แพงกว่าฮอทดอกประมาณ3 เหรียญเนาะแต่อันเนี้ยเหรียญ50 45 บาทอิ่มค่ะแต่อร่อยไหมอย่าต้องมาชิมอร่อยจริงด้วยซอสมะเขือเทศอยู่ในนี้แล้วแต่นิวยอร์กพิซซ่าอร่อยมากนะคะแล้วดูดิแป้งเขาบางกรอบแบบติดเลยนะคือเคยมีคนบอกว่าพิซซ่านิวยอร์กมันอร่อยเพราะว่าน้ำในนิวยอร์กเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษพอเอามาทำแป้งปุ๊บแบบมันจะแบบกรอบนอกนุ่มในหอมชีสเยอะมากถ้าใครไม่ชอบชีสอาจจะมีความรู้สึกมันเลี่ยนนิดๆแต่กูชอบค่ะกูสะใจมากคือเขาอัดชีสมาให้แน่นมากค่ะแล้วเหมือนจะมีเบคอนแบบชิ้นเล็กๆนะคะกระจายตัวอยู่ตรงนี้ด้วยมื้อแรกก็อร่อยแล้วจริงๆต้องบอกว่าพิซซ่าเขามีหลายร้านมากนะคะคุณผู้ชมแต่เราคือเลือกมาร้านที่ถูกที่สุดตอนแรกนึกว่า30-45 บาทก็ยังโอเคแต่เดี๋ยวถ้าเห็นว่ามีร้านพิซซ่าไหนที่น่าสนใจแล้วก็อร่อยอีกจะพาไปค่ะเราชอบมากเลยคุณผู้ชมคือตรงนี้เราจะเห็นเลยว่านอกจากจะมีพวกร้านรถเข็นขายอาหารแล้วเขาจะมีที่เรียกว่า news stand ค่ะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะขายพวกหนังสือพิมพ์เนาะแล้วก็พวกน้ำพวกขนมแบบนี้แต่ตอนนี้เห็นไหมคะตรงนู้นสีเยอะๆมันจะเป็นลอตเตอรี่ของอเมริกาค่ะคืออยากซื้อมาเพราะจำได้ว่ามีคนบอกว่าลอตเตอรี่อเมริกาเนี่ยถ้าถูกปุ๊บเนี่ยเป็นเศรษฐี100 ล้านพันล้านเลยค่ะ Hi can I buy a lottery please $20, $10 please. Which one is $10? Any luck? Not here. So every time we go to a new country, we always want to try like to buy lottery. Yeah, that's why. Yeah, that's cool. You scratch it, right? เหรียญมีเหรียญไหม มีตึ๊บโอ้ยโห$10 ถ้า1 ล้านก็คือ30นี่60 90 ล้านถูกแบบถูกไม่ใหญ่เราจะรวยกันแล้วนะคะทุกคน30 11 บิดมาทางนี้หน่อย9ไม่รู้เหมือนกันว่าขูดไปแล้วอะไรจะถูกไม่ถูกไม่เอาแบบขูดแล้วเลขหายนะแต่มีความสุขกับการขูดที่เขาก็ขูดอยู่ในขณะที่ฝนตกลงมานะฮะเจ้านายผมก็ขูดอย่างเมามันมาดูกันว่าเสียไป300 บาทจะได้กำไรไหมแล้วเราต้องหาอะไร035 lottery tickets here check where here how about photo check อีกด้านหนึ่งด้านไหนคะ sorry how do you scan it นี่เดี๋ยวให้พี่เขาดูให้ค่ะ thank you โอเคให้มองตรงนี้นี่ thanks for playing ขอบคุณที่เล่น Not a winner. thanks Thank you. ไม่ใช่ผู้ชนะนะคะ หมดไป300ไม่ถูกเหมือนเดิมเลยค่ะซื้อลอตเตอรี่ชาติไหนก็ไม่เคยถูกฝนตกหนีก่อนนะคะเพราะว่าฝนตกแล้วไปค่ะตอนนี้นะคะไม่ไหวจริงๆตอนแรกจะพา
เดินฝนตกก็เลยหลบลงมารถไฟใต้ดินแทนนะคะ เราอยู่แถวๆนี้แล้วเราจะมาทางตอนล่างสุดเลยนะคะของ Wall Street ซึ่งงงมากคุณผู้ชม แต่คิดว่าน่าจะไปถูก เพราะว่าเรามี Google Map ค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะจะพาทุกคนไปตามหาร้านที่เขาบอกว่าเป็นตำนาน Wall Street เลย อยากให้ดูว่าบรรยากาศรถไฟใต้ดินของเขาค่ะง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรหรูหรามากมาย มีทางเดินตรงกลาง แล้วก็นั่งหันหน้าเข้าหากัน แต่สังเกตไหมคะตอนที่อยู่บนถนนเนี่ยบางคนเขาจะไม่ค่อยใส่แมสใส่หน้ากากกันเพราะว่านิวยอร์กเนี่ยบอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าถ้าอยู่ในการขนส่งสาธารณะหรือว่าสถานที่ที่เป็นพื้นที่ปิดแบบนี้เขาก็จะให้ใส่หน้ากากกันค่ะนิวยอร์กซิตี้อ่ะขี้งอนมากเลยค่ะคุณผู้ชมก็แค่แซวนิดแซวหน่อยว่าทางเท้าเนี่ยไม่เห็นเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนที่คิดไว้ดูสิคะโกรธหนักเลยฝนตกลงมาไม่หยุดหย่อนเลยนะคะเป็นพายุย่อมๆเลยตอนแรกเนี่ยคิดว่าพอมาถึงที่ Wall Street ถิ่นโบรกเกอร์ปุ๊บจะพาไปกินร้านที่คนซื้อขายหุ้นเนี่ยเขาชอบไปกินกันเป็นสตรีทฟู้ดนะคะร้านข้างทางที่ดังทั่วโลกปรากฏว่าไปไหนไม่ได้เลยค่ะเปียกปอนมากเดี๋ยวตอนนี้นะคะขอหลบฝนสักแป๊บนึงค่ะแล้วดูว่าเมื่อไหร่เราจะไปกินกันต่อได้ค่ะนี่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือด้วยความที่คนที่นี่ไม่ค่อยใช้รถกันถนนมันไม่ได้มีรถจอดเยอะมากเนาะเราก็จะเห็นว่าในช่วงหน้าร้อนเขาก็จะยึดพื้นที่ถนนออกมาแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จะทำเป็นเหมือนกับที่นั่งกิน outdoor ค่ะส่วนหนึ่งก็คือเพราะโควิดด้วยเพราะว่าที่เนี่ยเขาส่งเสริมให้นั่งทานข้าวกันข้างนอกอากาศจะได้ถ่ายเทเป็นไอ้นี่ดับเพลิงใช่ไหมคะหัวใจดับเพลิงมันเท่มากเลยอ่ะทุกคนมันดูเป็นอะไรที่นิวยอร์กมากแต่นอกจากอย่างเงี้ยมันมีอีกอันนึงที่น่าจะเป็นหัวใจเหมือนกันที่อยู่ติดกับกำแพงก็เหมือนกันใช่ฮะของแต่ละตึกคือกูรู้นะวันนี้กูบอกว่ากูจะมากินอาหารข้างทางแต่ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยร้านนี้เลยค่ะ Luke's Lobster เนี่ยมันเคยเป็นเพิงที่อยู่ติดกับทางตอนใต้ของ Wall Street เลยซึ่งคนที่เป็นโบรกเกอร์คนซื้อขายหุ้นเนี่ยเขาจะมากินกันเยอะมากถึงตอนนี้เขาจะเป็นร้านแล้วนะคะแต่ราคาเนี่ยโอเคเลยเฮ้ยเราชอบอย่างหนึ่งนะคะทุกคนที่เนี่ยทุกเมนูเลยต้องใส่แคลอรี่ให้หมดเลย Can we have a lobster roll please? The 4-ounce one. And slow and drink please. The drink is going to be anything in the fridge unless you want beer or wine. เบียร์ Beer please. Beer? ไม่เคยกินทั้งอย่างเลย3อัน So นี้ which one would you recommend to go with a lobster roll? The most popular one, or the probably the best one in the lobster roll is the Allagash White. Allagash, Do you okay. likeน่ากินใช่ไหมล่ะคะนี่แหละ lobster roll ที่เห็นสีส้มๆเนี่ยไม่ใช่ปูอัดนะคุณผู้ชมมันคือเนื้อ lobster ล้วนๆเลยแล้วที่บอกว่าร้านนี้แต่ก่อนเป็นร้านที่อยู่เป็นเพิงใช่ไหมคะแต่พอเขาทำอร่อยมากคนมากินเยอะมากกับเขาก็สะสมกำไรมาเรื่อยๆใช้เวลา10 กว่าปีจนทุกวันนี้เป็นร้านแบบนี้เลยนะคะแล้วไม่ได้มีร้านเดียวคุณผู้ชมเขามีเนี่ยหลายร้านมากๆแค่นิวยอร์กก็มีเกือบ10แล้วนะคะแต่นอกจากนั้นน่ะคือพอที่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนอะคนมากันเยอะมากเขามีสาขาด้วยที่ญี่ปุ่นก็เอาร้านเนี้ยไปอยู่ที่โตเกียวที่สิงคโปร์ก็มี Luke's Lobster เป็นสาขาด้วยต้องอร่อยมากแน่ๆอันนี้เป็นไซส์มินินะคะนี่มินิของเขาแล้วมาดูกันว่าทำไมเขาถึงแบบมีสาขาหลายร้านแล้วทำไมดังไปไกลถึงเอเชียเลยเนื้อตรงนี้เขาฉ่ำมากเลยเหมือนกันเลยค่ะคุณผู้ชมคือเหมือนเมืองไทยเนื้อถ้าอาหารทะเลถ้าทำไม่ถูกมันจะหดแห้งมันก็จะเหนียวอันนี้คุณลูกเนี่ยเขาเป็นถ้าจะว่าไปก็เหมือนเรียกว่าหนุ่มบ้านนาเนาะอยู่ทางเมนตอนเหนือของนิวยอร์กเนี่ยพอเขามาทำงานที่นี่ปุ๊บ
อยากกิน lobster ที่บ้านเขาค่ะ หาเท่าไหร่ก็ไม่มีทำไม่อร่อยก็เลยเปิดร้านทำเองค่ะ ซึ่งเขาจะมีวิธีการทำที่เฉพาะเนี่ยเขาอธิบายหมดเลยว่าทำยังไงบ้าง ไม่เหมือนการทำ lobster ทั่วไปเนาะที่แบบต้มเอาบางคนก็ทำไม่อร่อย อันเนี้ยเขาตั้งใจทำจริงๆทุกคนความเป็นเจ้าถิ่นเนาะเมนมีชื่อเรื่อง lobster นำวัตถุดิบมาได้ทำอาหารเป็นทำ lobster อร่อย อย่างที่ 3 เลยที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือราคาถูกมาก อย่างอันเนี้ยถ้าพูดถึงแล้วอ่ะมัน$20ใช่ไหมคะประมาณ600 กว่าบาทในกรุงเทพเนี่ยน่าจะไม่ใช่ราคานี้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคือเขาให้แน่นมากๆคุ้มค่ามากเลยแล้วที่น่ารักคือร้านเนี่ยง่ายๆเนาะเดินเข้ามาอยากจะยืนกินก็ยืนอยากจะนั่งก็นั่งเป็นร้านแบบชิลๆเหมือนตามสไตล์ที่เคยเป็นเพิงมาก่อน หรือว่าจริงๆก็อาจจะยกเพลิงของเก่า ขึ้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาอยู่ข้างในร้านเพราะว่า แต่ใน เป็น รูป ฟีลลิ่งเดิม แต่ในรูปอ่ะมันเป็นทรงแบบนี้เลย อันนี้เลยใช่ไหมอ่า แล้วเขาก็เคยบอกด้วยว่าคือ lobster คนคิดว่าเป็นอาหารหรูใช่ไหมคะ สมัยก่อนนู้นเลยอ่ะมันเป็นอาหารของนักโทษ ทาส คนจน เขาเรียกว่า poor man's protein หรือว่าเนื้อสัตว์คนจนนะคะ เพราะว่าสมัยก่อน400-500 ปีมันมีเยอะมากเลยคุณผู้ชม แล้วไม่มีใครกินน้องด้วยนะ100 กว่าปีที่แล้วอะค่ะ คนเริ่มท่องเที่ยวมากขึ้นในอเมริกาก็ไปที่เมนไปที่ย่าน lobster พอเห็นปุ๊บนิสัยนักท่องเที่ยวเลยค่ะคุณผู้ชมชอบลองกินของแปลกแบบนี้เลยพอกินปุ๊บอร่อย จากนั้นมาติดใจค่ะ lobster ก็ลดจำนวนน้อยลงไปเรื่อยๆต้องออกไปหาไกลขึ้นก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมสมัยก่อนเขาถูกมากแต่ปัจจุบันแพงเพราะว่าอร่อยค่ะกินก่อนนะคะเขิน ถามคุณลุงเขาว่าแบบอันนี้มันคืออะไรมันเขียนเมลบ็อกซ์มันไม่มีช่องใส่เขาบอกอันนี้มันเหมือนกับเป็นของไปรษณีย์เท่านั้นถ้าอยากจะได้แบบใส่แบบส่งจดหมายต้องเป็นสีน้ำเงินคุณลุงก็ขายของที่ระลึกตรงวอลล์สตรีทพออากาศดีปุ๊บเห็นมาทุกคนเขาจะมาเดินเล่นช้อปปิ้งกัน นั่นสิทำไมถึงมีตู้ขายหนังสือพิมพ์ภาษาจีน อันนี้เหมือนต้องหยอดเหรียญลงไปน่าจะ50 เซนเนาะแล้วก็กดแล้วก็ได้หนังสือภาษาจีน หนังสือพิมพ์ยังมีอยู่นะฮะทุกวันนี้ มีภาษาจีนไม่แต่เขาบอกว่าที่อเมริกาหนังสือพิมพ์ยังขายได้ดีอยู่นะคะกดเพื่อจ่ายค่านะ ใช่ฮะ ตู้จอดรถ เวลาจะมาทำการจอดรถบริเวณนี้นะฮะต้องจ่ายตังค์ก่อนเนี่ย1 ชั่วโมง6 เหรียญ2 ชั่วโมง13 เหรียญ3 ชั่วโมง21 เหรียญ 180 ชั่วโมงนึง ใช่ นี่เท่ากับจอดรถในอโศกได้7 ชั่วโมงเลยนะ ใช่แพงมาก แล้วที่สำคัญคือไม่สามารถจอดเกินได้ต้องมาวนต้องขยับมากดใหม่ แล้วเขาให้ดีมากเลยนะคือที่เนี่ยเหมือนใช้เครดิตการ์ดได้เยอะมากเลยอ่ะ ใช่ฮะถูกต้อง ร้านขายอาหารเขาเก่ายังมีเครดิตการ์ด เขาก็จะมาแอดเป็นแต่ละคันลงทะเบียนไว้ จากร้านลุง lobster ค่ะตอนนี้เหมือนมันหลงอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง หลงเฉย คือเขาบอกว่าไอ้ลูก lobster กับพิซซ่าเนี่ยเป็นอาหารนิวยอร์กนะใครๆก็จะรู้จักกันมาต้องมากินเป็นอะไรที่ฝรั่งมากๆเชื่อไหมคะคือย่านเนี่ยวอลล์สตรีทเป็นย่านการค้าการเงินเนาะมีโบรกเกอร์มีธนาคารมีนักบัญชีต่างๆมากมายอาหารที่ชอบที่สุดอ่ะไม่ใช่ lobster ไม่ใช่พิซซ่าไม่ใช่อาหารฝรั่งแต่เป็นอาหารอินเดียค่ะแล้วเขาบอกว่าจะมีเหมือนกับเป็นรถเข็นหรือเพิ่มอยู่ที่นึงนะคะซึ่งคนเนี่ยเป็นเยอะมากเลยถ้าเป็นวันการมาทุกตลาดสดเนี่ยเราไม่ต้องมารอเลยนะคะเพราะว่าของหมดไวมากแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าเราจะเจอร้านอาหารอินเดียในตำนานหรือเปล่าค่ะ
เนี่ยสมมติทำงานเสร็จจากตลาดหุ้นก็เดินมานี่เลย แล้วก็มากินอาหารอินเดียค่ะ ตรงถนนลิเบอร์ตี้โซนเนี้ยจะเป็นโซนที่เป็นรถเข็นมาจอดกันอยู่เต็มเลย มารอหนุ่มๆสาวๆออฟฟิศที่นี่แหละค่ะ เพราะว่านี่ก็ตึกออฟฟิศนู่นก็ตึกออฟฟิศนั่นก็ตึกออฟฟิศนะคะ รอบเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าเขามีอะไรขายบ้าง ตาดา สีสันของตู้นี่บ่งบอกมากเลย ถึงความเป็นอินเดียนะคะ Indian Biryani House ค่ะ บิริยานี่เนี่ยเห็นไหมทุกคนต่อคิวกันเต็มเลย จริง ๆ ก็เหมือนข้าวหมกไก่บ้านเราเนาะ ใช่ แต่ข้าวหมกไก่บ้านเราอ่ะใช้ข้าวไทย บิริยานี่จริง ๆ ถ้าให้ดีต้องเป็นข้าวบาสมาติค่ะ จะเม็ดเรียวยาวแล้วก็จะร่วนๆซุยๆนิดนึง แล้วเวลาเขาหุงเขาจะไม่หุงแฉะนะเขาจะหุงแห้งๆ ทุกคนจะคิดว่าพวกสต็อกโบรกเกอร์คนทำเกี่ยวกับเรื่องของการเงินทองจะต้องมีตังค์เยอะใช่ไหมคะ แต่บางทีพออาหารเที่ยงยุ่งอยู่ก็ไม่อยากไปนั่งร้านอาหารกว่าจะรอกว่าจะมีอาหารกว่าจะเสิร์ฟกว่าจะแจกทิปใช่ไหมคะนี่มาเลยเดินมาสั่งแล้วก็กินเขาในเรื่องของข้าวนะทุกเมนูจะมีข้าวใส่หมด อ๋อนี่พี่เขารับไปแล้ว แล้วหนึ่ง Chicken กุ๊ด lamb sorry ไหม this is the best Well, if you want, what are you trying to eat? Indian food? yeah traditional Indian food This one is the in best. food court. Okay, he's the only guy. this is Yeah, he's the only guy. You trying to eat veggie or non-veg? non-veg Man, you got a lot of dishes over here with non-veg. over so there which Got one the is your biryani favorite special right over here with Ah. chicken, lamb, vegetable, any one you can think. so which one is your Wow. favorite what are you ordering I would go with lamb. you Lamb. go with That's lamb the most expensive. But I mean, it's $7 over here. That's the best. it's actually quite cheap comparing to other stuff in New York You go to McDonald's, you go to Yeah. Burger King, you go to anywhere else. If you're in New York City, these guys are the best. this guy Ah. Best, okay, but I like him because he has much more Indian taste. So that's why I like. But I'm my family they're vegetarians, pure. So I take everything vegetarian. When I come here. So But you can eat the chicken, the lamb, the chicken, the best. but you just suggest the lamb the lamb is the I best love the lamb ah because lamb is technically more expensive than the chicken. yeah that Chicken one is like the cheapest shit you can eat. So why not pay $1 extra Yeah. and eat the best? it's just one more dollar you know And you pay the best, Yeah. and you eat the best. we actually Okay. from Thailand so we like the spices we like Indian spice But because it's he spicy has a lunch combo over here, like a pulao rice with chicken or lamb, chana dal, egg, and a free soda. That's the best. Dal is like the beans, right? Dal, Yeah, lentils. lentils. wow But that combo That is so cool. for $7, you can beat it. นี่ฮะ คนอินเดียบอกแล้วว่าถ้าดั้งเดิมจริง ๆ ต้องที่นี่ที่นั้นที่เดียว คนนี้ Could we have a lunch combo please? Chicken or lamb? แหลมได้มันแล้ว นี่เปิดโชว์เลย นี่เยอะมาก พี่เขาบอกคุ้มมาก แล้วคนที่มาซื้อส่วนใหญ่อะก็จะเป็นคนเชื้อสายอินเดีย บังกลาเทศ ปากีสถานแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันว่าอินเดียจริงไหม แล้วใกล้ๆกันตรงเนี้ยชวาม่าชิคเก้น อียิปต์เหรอ ใช่ค่ะ เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเคบับเลยเนาะที่หั่นแบบเนี้ยเป็นฟาลาเฟลก็มี คือจริงๆต้องบอกว่านิวยอร์กอะเสน่ห์ของเขาคือเขาไม่ได้มีแค่คนยุโรปอย่างเดียว เขามีคนจากทั่วทุกมุมโลกมาเลย มันเลยทำให้อาหารของเขามันมีความหลากหลาย มันไม่ได้นิวยอร์กแท้ๆอินเดียจ๋าๆมันผสมผสานกันไปแล้ว แต่ว่าคนในท้องถิ่นชอบอะไรค่ะ What is that falafel เหมือนเป็นแซนด์วิชใช่ไหม ก็ได้ฮะ Yeah ความน่ารักคือข้างล่างอ่ะจะเป็นเหมือนใส่น้ำเนาะขาย30 บาท 30 บาท 30 บาท 30 บาทเท่ากันหมดเลย คือเขาบอกว่าตู้พวกเนี้ยมันถูกมาก มีคนนิวยอร์กเคยตั้งคำถามว่า มันหายไปไหนตอนกลางคืน อ๋อเขาเอารถมาลากไปฮะ คือจะเห็นเลยว่ามันเป็นชุดของการเคลื่อนย้าย การเตรียมตัวมาตั้งรถลาก ใช้คำว่าลกลากเลยตัวตู้อะมันจะเป็นตัวลากเข้าไปกับเทรลเลอร์รถ เขามีโมบายฟู้ดเวนเดอร์แบบใบอนุญาตด้วยนะ เหมือนทะเบียนรถ ใช่ AA ที่นี่ต้องมีที่นี่ต้องมี Thank you Have a good day Enjoy อุ้ย
อันนี้ร้านน้ำบับเบิลทีไหม แล้วแต่เลย ฮัลโหล Hello Thai milk tea Thai milk คิดถึง โอเค one Thai milk tea please ไม่ต้องรอนานนะ small one The small one small one ชาไทยทำโดยน่าจะคนจีน วันนี้เหมือนเป็นร้านเขาเรียกนะร้านน้ำร้านชานมไข่มุก นี่นิวยอร์กก็มีนะใครว่าไม่ฮิต แต่อันเนี้ยเขาเน้นเหมือนเป็นอาหารสุขภาพเนอะดูดิ มีแบบผลไม้มีแบบกินแทนอาหารได้ไม่อ้วน กู๊ดของจริงว่ะ ใช่ไหมเขาบอกว่าร้านเนี้ยจะเป็นร้านกูรู้แล้วเขาเป็นร้านคนบังกลาเทศกูจำได้แล้วว่าคนอินเดียใต้ thank you เขาจะเรียกพี่สาวว่าดีดีต้องเป็นร้านคนบังกลาเทศ ซึ่งเขาบอกว่าบริยานีหรือข้าวหมกอ่ะถ้าของอินเดียบังกลาเทศเด็ดมากใช่แล้วโซนตรงนี้เห็นไหมคะว่าคนเวลาเดินมาปุ๊บอ่ะคือหยุดซื้อแล้วก็เดินไปกินตรงนู้นค่ะ เป็นวิถีของคนทำงานใน Wall Street นะคะเครียดๆมาปุ๊บซื้อนี่นั่งกินตามที่นี่เลยค่ะ แต่ความดีของที่นี่คือเขาจะมีสวนสาธารณะมีที่ให้นั่งเยอะมาก คือแบบร่มรื่นไม่ร้อน แล้วเนี่ยลมเย็นๆ สบาย เป็นชานมที่แพงที่สุดที่เคยกินมาเลยนะคะ ถ้า$5ก็150 โอ้ my god ต้องดูแล้วมันอร่อยจริงไหม ที่คนอินเดียเขาไปยืนออกันเต็มเลย เขาบอกว่าเป็นรสชาติของบ้านเขาจริงๆ แล้วก็เป็นตำนานไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนฝรั่งที่ทำงานที่นี่ คนอินเดียที่อยู่จากนิวเจอร์ซีย์คือไกลมากทุกคนก็มาที่นี่ อันนี้คือเป็นคอมโบเซตของเขาบีฟแลมพูลาวค่ะ ครับผม เป็นข้าวหมกแกะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ อย่างงงๆเจอมาเหมือนเมืองไทยมากเลยอ่ะจะบอกว่าดูแก้วดิแก้วก็แก้วเมืองไทยอ่ะชาไทย150 บาทมันจะรสชาติเป็นยังไงหวานมาก น่ะ ของแท้ คุณเจอของแท้ครับ หวานก้อนชาไทยที่เมืองไทย จริงเหรอ แน่นอนจริง ๆ อันนี้ต้องเป็นร้านรถเข็นได้แรงบันดาลใจมาจากร้านรถเข็นบ้านเราแน่นอนจากเมืองไทยนะคะ มานี่ค่ะ บอกว่าเป็นตำนานซึ่ง ได้กลิ่นหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วเนื้อแบบเยอะมากแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแมคโดนัลล์ก็ประมาณ$5-6แล้วถ้าเรากินเป็นเซตอันนี้คือได้เยอะมากคุ้มมากไม่ขาวไม่มีกลิ่นที่ได้กลิ่นก็จะเป็นของเครื่องเทศพริกไทยนิดๆมีเหมือนกะวานหน่อยๆแต่มันหอมมากและที่สำคัญไม่เหนียวนิ่มนุ่มถ้าดูข้าวนะคือข้าวเขาจะไม่ได้เป็นสีที่แบบถ้าเพื่อนๆเห็นน่ะมันจะไม่ได้เหลืองแบบเหลืองอ๋อยมันจะเหลืองนวลๆแต่เวลาพอทานเข้าไปปุ๊บมันจะมีความเผ็ดนิดๆแล้วก็มีความขมของขมิ้นอยู่ด้วยคือเรารู้แล้วว่าเขาใช้เครื่องเทศดีจริงๆทุกคนคะอันนี้บอกเลยแบบเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขาไปยืนต่อคิวกันเยอะมากเมื่อกี้กูกินเนื้อแกะไปเยอะมากแต่เนี่ยยังมีเนื้อแกะคือเป็นร้านที่ให้เยอะมากเราพูดกันตลอดเลยว่าอาหารอเมริกันให้เยอะมากยังไม่เท่าร้านนี้เลยนั่นด้วยความที่คุณว่าเขาเป็นอาหารบังกลาเทศเนาะนั่นเหมือนเครื่องเทศเขาจะไม่หืนเหมือนอินเดียทางตอนเหนือมันจะถูกปากคนไทยมากกว่ามันจะมีความแบบเผ็ดซ่านแซ่บอันนี้เป็นฟาลาเฟลของเขาแล้วก็มีเนื้ออยู่ด้วยไม่เคยกินอาหารอียิปต์เหมือนกันนะตื่นเต้นไม่รู้รสชาติเป็นยังไงคือเขาเหมือนมีแป้งตรงนี้เหมือนเป็นโรตีเนาะแต่เป็นโรตีหนาๆน่าจะเป็นรู้สึกเหมือนมันเหมือนทาโก้ ไม่ทาโก้มันจะกรอบๆอันนี้มันจะเหมือนพิต้าเบรดมันจะเป็นขนมปังเป็นแป้งกลิ่นดีค่ะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเป็นเหมือนกันไหมเรามีความรู้สึกว่าบางครั้งอาหารรสเข็นมันอร่อยอย่างบอกไม่ถูกแต่มันเป็นรสชาติที่มันโดนใจเรามากเลยอันนี้ก็เหมือนกันรสชาติมันจัดจ้านได้ที่มากกว่าที่เราอยู่นิวยอร์กมาหลายวันบางทีเราไปกินร้านอาหารเราก็ว่ามันไม่ใช่มันไม่โดนบางทีไปทานอะไรที่เขาบอกว่ามันอร่อยมันก็ยังแบบไม่ได้อร่อยไม่ถูกปากขนาดนี้อันนี้น่าจะเป็นรสชาติที่ถูกปากคนไทยอันนี้150 บาทเราแป้งเขานุ่มมันจะเหมือนกินเค้กง่ายๆเลยคุณผู้ชมหลงไปกินอาหารนิวยอร์กในร้านอาหารมาต้องนานเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วอาหารข้างทางนิวยอร์ก
แต่ไม่ได้มีแต่เรากินนะถ้าลองไปดูเห็นไหมคะ ทุกคนเลยอะด้านหลังข้างๆแล้วจะมีพี่ที่เหมือนเป็นแกร็บหรือว่าคนส่งอาหารอะรออาหารอยู่จากร้านนั้น เดี๋ยวพักก่อนตอนนี้พามาเดินดูเดินชมเดินชิมในย่านวอลล์สตรีทกันแล้ว เดี๋ยวจะพาไปย่านอื่นในแมนฮัตตันบ้างค่ะ วันนี้ทั้งวันเลยนะคะกู๊ดพาคุณผู้ชมมาตะลุยกินร้านดังร้านเด่นของเหล่านักเล่นหุ้นนักธุรกิจ นักลงทุนแห่งวอลล์สตรีทกันไปแล้ว เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วอาหารดีๆราคาเบาๆในย่านสุดหรูของนิวยอร์กก็ยังมีให้เราได้ทานกัน เพียงแค่ว่าเราต้องรู้ว่าร้านเหล่านี้อยู่ที่ไหนเท่านั้นเองค่ะ ส่วนใครที่ชอบร้านข้างทางแบบนี้และอยากให้กู๊ดพาไปตระเวนกินต่อบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนในนิวยอร์กซิตี้นั้นยังมีร้านรถเข็นแบบนี้อีกนับไม่ถ้วนค่ะที่สำคัญเลยนะคะจะเป็นร้านข้างทางที่ขายอาหารจากทั่วทุกมุมโลกคราวหน้านะคะจะพาตะลุยกินร้านข้างทางถูกและดีแบบนี้ในย่านอื่นของนิวยอร์กต่อแต่ตอนนี้นะคะขอเวลาไปพักกระเพาะก่อนนะคะคราวหน้าสัญญาว่าพาชิมต่อแน่นอนค่ะ